คนเราเวลาอายุน้อยๆเนี่ยมันจะแคร์เสมอว่าคนอื่นคิดยังไงกับเราจะแคร์คนอื่นตอนเราอายุน้อยมากๆแต่พอเราวัยประมาณเนี่ย35 ถึง 40 กว่าเนี่ยจะรู้สึกเหนื่อยกับเรื่องพวกนี้จะเลิกแคร์คนเพราะกูเหนื่อยกูจะช่างแม่งละเพราะกูมีความรู้สึกว่ากูช่างมึงแล้วกูก็จะเป็นอย่างที่กูเป็นพอเราแก่ตัวไปเนี่ย40 ปลาย 50เหมือนพี่เราจะพบความจริงคืออะไรนะไม่เจเจคือไม่มีใครสนใจมึงตั้งแต่แรกอยู่แล้วมึงเข้าใจผิดหมดแปลว่ามึงจะเป็นอะไรก็ได้มึงจะทำอะไรก็ได้รวมถึงเรื่องที่เป็นขี้ปากคนนะเราจะพบความจริงว่าทุกคำ